มาดูเธอไหนกันเนี่ยตัวนะเดี๋ยวฉันช่วยเองฟีเวอร์มานี่เลยฉันมีเรื่องด่วนให้ช่วยโอเคครับเจ้านายจะไปเดี๋ยวนี้น้ำเหลืองตดน้ำเหลืองเป็นโทษที่ใช้ลำเลียงเสียงแมวดังที่ไหนเนี่ยไหนตามเสียงนั้นไปดีกว่าเสียงลูกแมวดังมาจากแถวๆนี้นี่แหละไหนลองหาดูอยู่ไหนเนี่ยแต่ได้ยินเสียงร้องเมียวเมียวอยู่ตรงนี้แสดงว่าเป็นไงได้ยินเสียงอีกแล้วแสดงว่ามันอาจจะอยู่บนต้นไม้เฮ้ยอยู่นั่นไงโอ้แมวใครเนี่ยติดอยู่บนต้นไม้มาเมียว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 มานี่ไงนี่เจ้าเป็นแมวใครเนี่ยเดี๋ยวฉันจะพาไปกินอาหารนะไม่รู้ว่าที่บ้านจะมีอะไรหรือเปล่านี่นะรออยู่ตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวไปหาของกินในตู้เย็นอุ้ยมีแค่นมที่แมวกินได้อุ้ยทำไงดีอะคิดออกแล้วจำได้ว่าแม่ทอดปลาแซลมอนเอาไว้งั้นไปดีกว่านี่ปลาแล้วก็นมโอเคเท่านี้พอโอเคอาหารมาแล้วกินฟนะเจ้าเหมียวทำไมไม่กินปลาด้วยล่ะปลามันมีประโยชน์นะโหคงจะหิวหน้าดูเลยเนาะดีเจอยู่ไหนเนี่ยอ้าวทำอะไรอยู่เนี่ยทำให้แมวกินปลาครับอ้าวบ้านเราไม่ได้เลี้ยงแมวนี่อ๋อพ่อรู้แล้วในกลุ่มหมู่บ้านก็กำลังตามหาลูกแมวเจ้าตัวเนี้ยใช่จริงๆด้วยน่าจะหนีหมามาไปพาไปคืนทั่วเดี๋ยวให้มันกินเสร็จก่อนครับดีละเป็นเด็กดีมีเมตตาต่อสัตว์อย่างเงี้ยก็น่ารักดีแล้วไปกลับไปหาเจ้าของซะอิ่มยังเนี้ยอิ่มแล้วเนาะเพื่อนๆครับการช่วยคนหรือสัตว์ที่กำลังเดือดร้อนเป็นสิ่งที่ดีนะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายละครสั้นทางฟอร์เมอร์ให้เสียงภาคภาษาไทยโดยไมค์โครโฟนอย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับเมืองเราสงบสุขนะเนี่ยไปเดินเที่ยวหน่อยดีกว่าอากาศดีจังเลยนะได้ยินเสียงน้องหมาไปตามหาดีกว่าโอเคเสียงหมาอยู่แถวไหนกันเนี่ยเฮ้ยหมาอยู่นั่นเองมันลงยากจริงเลยเด็กไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันช่วยเองไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะพานายกลับบ้าน
ฟีเวอร์มานี่เลย ฉันมีเรื่องด่วนให้ช่วย โอเคครับเจ้านายจะไปเดี๋ยวนี้ ฟีเวอร์มานี่หน่อย ฉันจะมีเรื่องด่วนให้ช่วยนะช่วยเอาหมาเนี่ยไปถึงที่บ้านหน่อย เอาขึ้นมาเลยครับเจ้านาย ครับอยู่เลยนี้นะห้ามออกละฉันจะให้ฟีเวอร์ไปส่งนายที่บ้านเนาะโอเคฟีเวอร์ไปพาหมากลับบ้าน ได้เลยครับเจ้านาย เฮ้ยช่วยน้องหมาเสร็จสักทีกลับไปดูการ์ตูนก่อนต่อดีกว่าฟีเวอร์มารับฉันหน่อย ได้ครับเจ้านาย ไปเลยกลับบ้าน อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ